ทีนี้เราจะพาไปแลกบรรยากาศณพื้นที่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียกันบ้างค่ะซึ่งผู้แสวงบุญชาวไทยค่ะก็ได้มีการประกอบพิธีละหมาดขอพรภายในบริเวณเราเดาะหนึ่งในสถานที่สำคัญที่ผู้แสวงบุญต้องไปเยือนค่ะช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกาของเล็กว่านี้นะคะตามเวลาในประเทศซาอุดิอาระเบียกลุ่มผู้แสวงบุญชาวไทยค่ะเขาก็ได้รวมกันปฏิบัติศาสนกิจละหมาดภายในบริเวณเราเดาะซึ่งชาวมุสลิมก็มีความเชื่อค่ะว่าเป็นบริเวณส่วนหนึ่งของสวรรค์โดยตั้งอยู่ภายในมัสยิดนาบาวีเมืองมะดีนะห์ซึ่งทางนี้นะคะผู้แสวงบุญที่เดินทางมาประกอบพิธีฮัจญ์นะคะก็ได้มีการละหมาดในบริเวณเราเดาะนั่นก็เป็นที่กำหนดให้เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญที่ชาวมุสลิมเนี่ยจะต้องไปเยือนเนื่องจากว่าเราเดาะก็คือสถานที่ที่อยู่ระหว่างมิมบัตสถานที่สำหรับอ่านคุตบะกับบานของท่านนบีมุฮัมมัดมีพื้นที่ประมาณ300 ตารางเมตรค่ะซึ่งการปฏิบัติศาสนกิจในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยชาวมุสลิมจะรวมกันละหมาดแล้วก็ขอพรจากพระเจ้าในสิ่งที่ได้กระทำผิดตลอดจนผู้แสวงบุญยังสามารถได้เยี่ยมเยียนสุสานของนบีมูฮัมมัดที่ตั้งอยู่ในบริเวณดังกล่าวอีกด้วยนะคะก็เป็นบรรยากาศที่เราตาม